ณห้องนั่งเล่นคฤหาสน์หลังใหญ่แห่งหนึ่งในดินแดนเกาะคุมอิงได้มีขุนนางวัยเกษียณคนหนึ่งนามว่าเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเขากำลังนั่งเปิดอ่านหนังสือรุ่นล้ำลึกถึงความหลังในสมัยที่เขารุ่งโรจน์ในฐานะอาจารย์สอนที่โรงเรียนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในหน้าแรกนั้นเขาได้เปิดไปเจอกับกลุ่มนักเรียนกลุ่มแรกที่เขารักและภูมิใจมากที่สุดอย่างชั้นเรียนปี 92 กลุ่มนักเรียนที่เขาผูกพันและร่วมกันประสบความสำเร็จมามากที่สุดและหนึ่งในนักเรียนที่ประสบความสำเร็จที่สุดของเขานั่นก็คือเดวิดเบคแฮมเด็กหนุ่มสุดแสนฉลาดและหล่อเหลาที่ตอนนี้เติบโตมากลายเป็นดาราชื่อดังและโด่งดังไปทั่วโลกย้อนกลับไปในสมัยที่เขายังสอนอยู่ที่โรงเรียนแมนยูในตอนนั้นเบคแฮมเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากโรงเรียนประถมแมนยูเข้ามาอยู่ภายใต้การดูแลของอาจารย์มัธยมอเล็กเฟอร์กูสันเบคแฮมนั้นเป็นเด็กที่ฉลาดและหัวดีเป็นอย่างมากสามารถจดจำสูตรคำนวณทางคณิตศาสตร์ได้อย่างแม่นยำโดยเฉพาะเรื่องของเส้นโค้งที่เห็นปุ๊บก็สามารถตอบได้ปั๊บในทันทีไม่ว่าอาจารย์จะสอนอะไรเขาก็สามารถจำได้หมดจนใครต่อใครต่างยกย่องเบคแฮมว่าไอ้หนุ่มสมองช่างทองทำให้ในปีแรกที่ขึ้นชั้นมัธยมเบคแฮมถูกส่งไปแข่งขันศิลปะหัตถกรรม FA รุ่นมัธยมต้นในการแข่งขันอัจฉริภาพทางคณิตศาสตร์ซึ่งเขาก็แสดงศักยภาพออกมาได้อย่างดีทำให้ในการแข่งขันครั้งนั้นโรงเรียนแมนยูสามารถทำคะแนนได้เป็นอันดับที่1และคว้าถ้วยรางวัลพร้อมใบประกาศนียบัตรไปครอบครองทำให้ท่านเซอร์เกิดความประทับใจจึงส่งเบคแฮมและเพื่อนๆชั้นเรียนปี 92 ไปแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระดับประเทศต่อซึ่งเป็นการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของโรงเรียนแมนยูเพราะตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนมาพวกเขาไม่เคยส่งเด็กมัธยมต้นไปแข่งขันรายการระดับประเทศมาก่อนจนทำให้อลันแฮนเซนศิษย์เก่าของโรงเรียนลิเวอร์พูลโรงเรียนคู่แข่งของพวกเขาได้ออกมาสบประมาทพวกเขาว่าโรงเรียนแมนยูจะไม่มีทางประสบความสำเร็จด้วยเด็กๆเหล่านี้แน่นอนท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์และคำคอรหาอาจารย์อเล็กเฟอร์กูสันก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวเหล่านักเรียนชั้นเรียนปี 92 ของตนและเดินหน้าผลักดันพวกเขาต่อไปแล้วสุดท้ายก็เป็นอลันแฮนเซนที่ต้องหน้าแหกไปเพราะเบคแฮมและเหล่าเพื่อนๆได้ตอกหน้าอลันแฮนเซนด้วยการที่พวกเขาสามารถทำคะแนนได้เป็นอันดับที่1และคว้ารางวัลชนะเลิศมาครอบครองได้สำเร็จหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยความเทพในการเก่งข้อสอบของอาจารย์เฟอร์กูสันผนวกกำลังกับความอัจฉริยะของเบคแฮมทำให้พวกเขาสามารถกวาดรางวัลการแข่งขันคณิตศาสตร์จากทั่วทั้งประเทศมามากมายนับไม่ถ้วนแต่แล้วช่วงเวลาอันหอมหวานก็เริ่มจบลงเมื่อเบคแฮมเติบโตและขึ้นมัธยมปลายเขาเริ่มโด่งดังขึ้นกลายเป็นเน็ตไอดอลเพราะนอกจากความฉลาดล้ำของเขาแล้วหน้าตาของเขาก็เรียกได้ว่าหล่อเหลาปานเทพบุตรไม่เป็นสองรองใครจนมีสาวๆมาตามกรีดมากมายทำให้อาจารย์เฟอร์กูสันกังวลเป็นอย่างมากเพราะเขากลัวว่าเบคแฮมจะมัวไปติดพันอยู่กับเหล่าสาวๆจนเขาเสียการเรียนและแล้วสิ่งที่เขากลัวก็เป็นความจริงเมื่อเบคแฮมเริ่มที่จะไปสารสัมพันธ์กับสกอยสาวสวยชื่อดังแห่งแก๊งสไปเกิลถึงจะไม่พอใจแต่เฟอร์กูสันก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเบคแฮมมากนักเพราะตราบใดที่เบคแฮมไม่เสียการเรียนเขาก็ยังจะพออลุ่มอล่วยได้แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ได้เริ่มมีรอยร้าวเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อในตอนนั้นเบคแฮมได้รับเชิญไปรับมอบรางวัลจากผู้ว่ากระทรวงศึกษาธิการเนื่องจากเขาเป็นตัวแทนประเทศไปแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกโลกและสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้แต่เนื่องจากในตอนนั้นเบคแฮมประสบอุบัติเหตุต้องเข้าเฝือกที่ขาอาจารย์เฟอร์กูสันจึงสั่งให้เบคแฮมพักผ่อนอยู่บ้านเพราะกลัวว่าเบคแฮมจะไม่หายดีแต่เบคแฮมก็ฝ่าฝืนคำสั่งของอาจารย์เฟอร์กูสันและไปปรากฏตัวที่งานรับรางวัลเรื่องนี้ทำให้อาจารย์เฟอร์กูสันโกรธเป็นอย่างมากเพราะแทนที่เบคแฮมจะนอนพักรักษาตัวแต่เขากลับเลือกไปงานสังคมเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองนับจากเหตุการณ์นั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองก็เริ่มสั่นคลอนขึ้นเรื่อยๆและมันเริ่มทวีคูณเข้าไปใหญ่โดยครั้งหนึ่งในการแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับประเทศโรงเรียนแมนยูต้องแข่งขันกับโรงเรียนอาร์เซนอลและนี่คือคำตอบครับ
และจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของโรงเรียนแมนยูเพราะในการแข่งขันครั้งนั้นโรงเรียนแมนยูตอบคำถามได้ไม่ดีเสียเลยเรียกได้ว่าผิดฟอร์มสุดๆชนิดที่ว่า2+2ยังตอบว่าเท่ากับ8และหนึ่งในคนที่มีส่วนร่วมในความพ่ายแพ้ครั้งนี้มากที่สุดก็คือเบ็คแฮมนั่นเองทำให้เฟอร์กูสันและเบ็คแฮมปะทะคารมกันทั้งสองเถียงกันอย่างรุนแรงจนขนาดที่ทำให้อาจารย์เฟอร์กูสันฟิลขาดเผลอเตะรองเท้านันอย่างระบายอารมณ์แต่รองเท้าคู่นั้นกลับลอยเข้าหน้าเบ็คแฮมจนเป็นแผลทำให้เบ็คแฮมโกรธมากและจะพุ่งเข้าไปทำร้ายอาจารย์เฟอร์กูสันแต่โชคยังดีได้เพื่อนมาห้ามไว้เรื่องเลยไม่บานปลายไปมากกว่านี้และถึงแม้จะมีการมาขอโทษกันในภายหลังแต่นั่นก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกเขาแทบไม่คุยกันอีกเลยและในที่สุดศิษย์อาจารย์คู่นี้ก็มาถึงจุดแตกหักเพราะอาจารย์เฟอร์กูสันไม่ได้ส่งรายชื่อเบ็คแฮมเป็นตัวจริงในการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกระดับสากลใส่ไว้เป็นเพียงรายชื่อตัวสำรองไว้เพื่อทดแทนกรณีตัวจริงถอนตัวเท่านั้นซึ่งโชคก็ยังเข้าข้างเบ็คแฮมเพราะในช่วงหลังของการแข่งมีคนขอถอนตัวฉุกเฉินเบ็คแฮมเลยได้เสียบแทนซึ่งเบ็คแฮมก็สามารถทำผลงานออกมาได้ดีเพราะเขาได้กลายเป็นคนเดียวของโรงเรียนที่สามารถทำคะแนนออกมาได้เต็มแต่มันก็ยังคงไม่ดีพอที่จะทำให้คะแนนรวมของโรงเรียนแมนยูชนะโรงเรียนเรอัลมาดริดโรงเรียนจากสเปนที่ขึ้นชื่อว่ารวมนักคณิตศาสตร์ที่ดีที่สุดเอาไว้ซึ่งการที่เบ็คแฮมสามารถทำคะแนนออกมาได้เต็มเขาก็หวังว่าอาจารย์เฟอร์กูสันจะพอใจในผลงานของเขาแต่ผลที่ออกมามันกลับตรงกันข้ามเพราะอาจารย์เฟอร์กูสันกลับเฉยชาใส่เขาทำเหมือนเขาไม่มีตัวตนและทำสีหน้าเหมือนกับว่าที่โรงเรียนแมนยูไม่สามารถคว้าแชมป์ได้มันเป็นความผิดของเบ็คแฮมจึงทำให้เบ็คแฮมใจสลายและรู้สึกตัวว่าไม่อยากอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้แล้วจากเดิมทีที่เบ็คแฮมอยากจะต่อมหาลัยที่แมนยูทำให้เขาต้องคิดใหม่เสียแล้วในขณะเดียวกันนั้นเองมหาวิทยาลัยเรอัลมาดริดก็ได้ส่งจดหมายเชิญให้แก่เบ็คแฮมเพื่อไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเบ็คแฮมจึงได้ทำการย้ายไปเรียนต่อที่สเปนในทันทีและเป็นการจบเรื่องราวของอาจารย์และอดีตศิษย์รักในที่สุดและในตอนต่อไปเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับบรรดาลูกศิษย์ของสุดยอดอาจารย์เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคนใดโปรดติดตามตอนต่อไปถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์คลิปนี้เพื่อให้คลิปของเราถูกกระจายและมองเห็นได้มากขึ้นเราจะได้มีเพื่อนมาเมาเรื่องฟุตบอลด้วยกันดูฟุตบอลสนุกนะอย่าไปซีเรียสกับมันมากขอบคุณครับ